สวัสดีครับเพื่อนๆชาวรันซอฟเลสซิ่งทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะพาเพื่อนๆชมการติดตั้งชุดเบรกในรุ่นของ Ferrari ตัว 360 นะครับสำหรับเคสนี้ก็จะเป็นการลักษณะของจาน replacement นะครับก็คือจานชุดเดิมแล้วก็ผ้าเบรกเดิมของลูกค้าเนี่ยหมดพอดีเราก็จะทำจานชุดใหม่พร้อมฮับพร้อมผ้าเบรกใหม่นะครับติดตั้งในเบรกแต่งของตัว 360 เดิมที่ติดรถมานี่แหละครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารายละเอียดและขั้นตอนง่ายๆของการติดตั้งเบรกตัวทดแทนชุดเบรกชุดเดิมเนี่ยครับจะมีรายละเอียดยังไงกันบ้างตามมาชมกันเลยครับ